แต่ใช่ไหมรุ่นนักร้องรุ่นเนี่ยบอกเลยเสียงหมดทุกคนเพราะว่าหนึ่งเกมไม่เปิดเลยครับลืมเพราะว่ามันก็ไม่หอนถ้าเราเปิดเห็นไหมอย่างผมเปิดถ้าเปิดเมื่อกี้ไฟมันหอนปุ๊บไม่หอนไม่ใช่ไฟหอนอันนี้ยังไม่เปิดเกมครับอันนี้เงียบอยู่ใช่ครับไม่เรียกว่าเบาเราก็แน่สู้ด้วยเลยไงครับตับเลยในตัวฟังด้วยคุณช้างอาบรำเรื่องชายไม่ได้ร้องไห้วันทองมาก็ที่สิ้นบนย้อนนอนดังว่าคุณแทนสายหน้าตาแต่มันท้าทายลงลังเมียหนึ่งเมียสองร้องไห้แล้วก็ขึ้นได้อีกสักหน่อยให้ลงไล่ที่โรงน้ำหัวดำตาจิตใจงามยังสดระกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่น่าครอบครองเลยได้ปกครองใจมาเรียกที่แต่ตัวกูไม่มีอะไรมีแต่ความจริงใจมีแต่เพียงหัวใจที่ซื่อตรงกูเพียงกาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภูเราทำตาดังห้องตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้นไม่มีได้ท่องจะครองใจไม่มีคาถามัดใจกันไม่มีเงินตราเจ้านั้นมีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงถ่ายทอดออกมาเป็นบทกลอนกันกลองออกมาจากหัวใจคำหนึ่งว่ารักเพลงเขียนไว้มันมาจากใจของเราโอ้โอ้ความรักว่าไม่มีอะไรมีแต่ความจริงใจมีแค่หัวใจที่ซื่อตรงกูเพียงดาวีเขียนบทกลอนกูใช้นามว่าสุนทรภูเล่าคำว่ารักของตัวกูเป็นบทสวยรู้ได้แค่นั้นไม่มีกายทงจะครองใจไม่มีคาถามัดใจกันไม่มีเงินตราให้เจ้านั้นมีแค่เพียงใจที่ซื่อตรงออกมาเป็นบทกลอนกลั่นกลองออกมาจากหัวใจคำหนึ่งว่ารักเพลงเขียนไว้มันมาจากใจของเราโอ้โอ้โอ้ความรัก